จากปัญหาโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำตามตะวันที่ต้องเสียแรงปั๊มไปดันลูกสูบหันรับแดดก็มาแก้บั๊กโดยการใช้ถังพ่นยาไฟฟ้ามาดันลูกสูบแทนควบคุมด้วยโซลาร์เซลล์แผงเล็กที่ติดอยู่ใต้แผงใหญ่เมื่อแดดเอียงมาส่องโดนก็จะจ่ายไฟ5 โวลต์ไปขับรีเลย์สวิตช์ที่จะเปิดเครื่องพ่นยาให้ทำงานปั๊มน้ำมาดันลูกสูบขึ้นหันแผงโซลาร์เซลล์แผงใหญ่รับแสงแดดแบบตรงๆได้ไฟฟ้าเต็มๆไปขับปั๊มแรงๆรายละเอียดขั้นตอนการอัปเกรดใช้เครื่องพ่นยาขนาด20 ลิตรแรงดัน4 บาร์แบตเตอรี่12 โวลต์7 แอมป์ตัดต่อสายสวิตช์ปั๊มออกมาเป็นสายที่จะเอาไปต่อกับรีเลย์แต่ก็ยังต่อแบบอนุกรมกับสวิตช์เครื่องพ่นอยู่เพื่อที่จะสามารถปิดเครื่องพ่นได้แล้วต่อสายจากแบตเตอรี่ออกมาต่อกับโคนทนชาร์จเพื่อชาร์จแบตเตอรี่เครื่องพ่นยาจากโซลาร์เซลล์แผงเล็ก12 โวลต์12 วัตต์ระบบควบคุมจะใช้แผงโซลาร์เซลล์เล็ก148 คูณ 45 มิลลิเมตร6 โวลต์ไปขับรีเลย์5 โวลต์ที่จะทำหน้าที่เปิดปิดเครื่องพ่นยาโดยจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เล็ก6 โวลต์ไว้ใต้แผงโซลาร์เซลล์ใหญ่เมื่อแดดเอียงมาส่องโดนแค่ครึ่งเดียวก็จะสามารถได้ไฟ5 โวลต์ไปขับรีเลย์สวิตช์เปิดให้เครื่องพ่นยาทำงานอัดน้ำเข้าลูกสูบดันแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นรับแดดจนโซลาร์เซลล์แผงใหญ่เอียงมาบังโซลาร์เซลล์แผงเล็กก็จะไม่มีไฟไปขับรีเลย์ก็จะปิดการทำงานเครื่องพ่นยาจุดหมุนต่างๆก็มีการปรับปรุงเพิ่มช่องว่างลดการเสียดทานการหนีบของโครงสร้างไม้วิธีการหันกลับมารับแสงแดดทางทิศตะวันออกจะใช้วิธีแรงโน้มถ่วงกดลูกสูบลงจากการยึดจุดหมุนที่ห่างออกจากกึ่งกลางโครงสร้างแผงก็จะทำให้มีน้ำหนักไปกดลูกสูบลงเองอันนี้ก็สามารถขยับเพื่อเพิ่มความสูงและปรับน้ำหนักแรงกดลูกสูบได้ด้วยโดยเปิดน้ำหยดกลับถังนิดหน่อยตลอดเวลาเลยนะครับเมื่อในตอนกลางคืนไม่มีแดดก็ไม่มีการเติมน้ำเพิ่มลูกสูบก็จะลงเองหันแผงโซลาร์เซลล์มารับแสงแดดทางทิศตะวันออกในวันถัดไประบบโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำตามตะวันแบบลูกสูบนี้เน้นไปทางถูกทนถึกที่ใช้อุปกรณ์แบบบ้านๆราคาประหยัดและใช้อุปกรณ์น้อยชิ้นเพื่อลดเปอร์เซ็นต์ความมันไหลให้น้อยที่สุดและที่สำคัญระบบลูกสูบน้ำนี้คิดมาเพื่อซับแรงกระชากจากลมพายุที่รอการทดสอบในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้ากับพายุฤดูร้อนว่าจะรอดหรือไม่สวัสดีครับ HJ สารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้าน